จุดเริ่มต้นของไฟแค้นของหญิงงามผู้หนึ่งที่อาฆาตแค้นพระพุทธเจ้าจนกระทั่งไฟแค้นนั้นแผดเผาตนเองรวมถึงเรื่องของหญิงอีกนางหนึ่งซึ่งต่างกันอย่างสุดขั้วเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นสมัยพุทธกาลหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงยังพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นที่กรุงสาวัตถีแล้วพระองค์ได้เสด็จไปยังแคว้นกุรุแล้วณแคว้นกุรุแห่งนี้เองมีตระกูลพราหมณ์มั่งคั่งพราหมณ์ผู้นำตระกูลชื่อมาคันธิยะพราหมณ์มีธิดาคนหนึ่งชื่อเดียวกับบิดาคือนางมาคันธิยานางมีรูปโฉมงดงามเลิศล้ำจนเลื่องลือไปทั่วทำให้บรรดาพราหมณ์เศรษฐีแม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์มากมายต่างพากันส่งคนมาทาบทามสู่ขอนางมาคันธิยาไปเป็นภรรยาแต่มาคันธิยะพราหมณ์ก็ไม่ได้ยกลูกสาวให้ใครเพราะคิดในใจว่าลูกสาวของตนนั้นงามจนไม่มีชายใดในโลกนี้ที่สมควรได้เป็นสามีวันหนึ่งในเวลาใกล้รุ่งสางพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพระญาณทรงเห็นมาคันธิยะพราหมณ์เข้ามาในข่ายแห่งพระญาณของพระองค์และได้ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งมรรคผลของมาคันธิยะพราหมณ์และนางพรามณีผู้เป็นภรรยาในเช้าวันนั้นพระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปเพื่อโปรดฝ่ายมาคันธิยะพราหมณ์ซึ่งบูชาไฟอยู่เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาเขาได้ตรวจดูรูปสิริของพระองค์อย่างตั้งใจเมื่อพิจารณาดูแล้วคิดในใจว่าในโลกนี้ไม่มีบุรุษคนใดที่จะเทียบได้กับบุรุษผู้นี้เลยบุรุษผู้นี้เป็นผู้เดียวที่สมควรแก่ธิดาของเราจักให้ธิดาแก่บุรุษนี้ด้วยความดีใจอย่างยิ่งพราหมณ์จึงกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าสมณะข้าพเจ้าเองมีธิดาอยู่คนหนึ่งข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นบุรุษผู้ใดที่สมควรแก่นางแต่ท่านเป็นผู้ที่สมควรแก่นางข้าพเจ้าใครจะให้ธิดามาทำหน้าที่บำเรอบาทท่านขอท่านจงรออยู่ที่นี่จนกว่าข้าพเจ้าจะนำธิดามาพระพุทธเจ้าทรงสดับถ้อยคำของพราหมณ์แล้วมิได้ทรงแสดงความยินดีแต่ก็มิได้ทรงห้ามปรามพระองค์ทรงนิ่งเฉยฝ่ายพราหมณ์กลับไปถึงบ้านแล้วบอกกับภริยาว่าวันนี้เราพบชายหนุ่มที่เหมาะสมกับลูกสาวของเราแล้วเราจะยกธิดาให้แก่เขาจากนั้นก็ให้ลูกสาวแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วทั้ง3 คนพาไปยังสถานที่นั้นแต่พอพากันไปพระพุทธเจ้าไม่ได้ประทับณที่นั้นเหลือแต่เพียงรอยพระบาทไว้เมื่อมาแล้วไม่พบนางพรามณีก็ถามว่าไหนล่ะบุรุษที่ท่านจะยกลูกสาวเราให้พอสามีบอกว่าเราบอกให้เขาคอยแถวนี้นี่ไปไหนซะแล้วแต่นั่นไงรอยเท้าของเขาที่ทิ้งไว้นางพรามณีผู้ดูลักษณะบุคคลและทำนายเป็นก็บอกสามีว่านี่ไม่ใช่รอยเท้าของคนธรรมดาที่ยังมีกิเลสตัณหาแต่เป็นรอยเท้าของผู้ที่หมดกิเลสแล้วโดยสิ้นเชิงฝ่ายมาคันธิยะพราหมณ์ก็บอกภรรยาว่าอย่าพูดมากเลยนะแล้วพากันติดตามไปพบพระพุทธเจ้าชาวบ้านแถวนั้นที่ได้ยินว่ามาคันธิยะพราหมณ์พบผู้ที่จะยกลูกสาวให้แล้วก็เลยติดตามไปคอยดูพอตามไปมาคันธิยะพราหมณ์ก็ชี้ให้นางพรามณีผู้เป็นภรรยาดูว่านี่แหละคือชายคนนั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลว่าท่านสมณะข้าพเจ้าจะยกลูกสาวให้แต่พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธและได้ตรัสอุปมาว่าเรามิได้มีความพอใจในเมถุนเพราะเห็นนางตัณหานางอรดีและนางราคาที่มีความงามราวกับนางฟ้าฉะไหนเล่าจักมีความพอใจเพราะเห็นธิดาของท่านนี้ซึ่งเต็มไปด้วยมูลและกรีดเราไม่ปรารถนาจะถูกต้องธิดาของท่านนี้แม้ด้วยเท้าแล้วพระพุทธเจ้าก็แสดงมาคันธิยะสูตรเรื่องความไม่ยึดมั่นในทิฏฐิ62จนมาคันธิยะพราหมณ์และนางพรามณีบรรลุอนาคามิผลแต่นางมาคันธิยาที่ยืนฟังอยู่ก็รู้สึกรับไม่ได้ว่าถ้าสมณะรูปนั้นไม่ต้องการตัวเราก็ควรจะบอกตรงๆว่าไม่ต้องการแต่สมณะรูปนี้กลับพูดทำให้เราอับอายขายหน้าว่าร่างกายเราเต็มไปด้วยมูดและสิ่งปฏิกูลต่อหน้าบิดามารดาและคนทั่วไปนางมาคันธิยาที่ทะนงในความงามของตนเองก็หมายมาดว่า
ถ้าเราได้สามีที่มีฐานะเพียบพร้อมแล้วจักรู้ว่าเราควรทำอะไรกับสมณะโคดมรูปนี้ได้บ้างผูกใจเจ็บและจองเวรต่อพระพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้นมาคันธียะพราหมณ์ก็นำนางมาคันธียาไปฝากให้จูลมาคันธียะที่อยู่ในกรุงโกสัมพีผู้เป็นน้องชายและอาของนางมาคันธียาดูแลต่อแล้วมาคันธียะพราหมณ์และนางพรามณีและบรรลุธรรมในที่สุดค่ะณเมืองโกสัมพีนี่เองค่ะที่มีพระเจ้าอุเทนเป็นราชาปกครองมีมเหสีเอกนามว่าพระนางสามาวดีซึ่งพระนางผู้นี้แทบจะเรียกได้ว่าตรงข้ามกับนางมาคันธียาเลยค่ะพระนางสามาวดีเดิมเป็นธิดาของเศรษฐีนามว่าภัททวติยะแห่งเมืองภัททวดีนครเดิมชื่อว่านางสามาและบิดาของนางเป็นสหายที่ไม่เคยเห็นหน้ากันกับโคสกะเศรษฐีแห่งเมืองโกสัมพีต่อมาเกิดโรคระบาดในเมืองภัททวดีเศรษฐีภัททวติยะต้องพาภรรยาและลูกสาวอพยพหนีโรคร้ายไปยังเมืองโกสัมพีเพื่อขอพักอาศัยกับโคสกะเศรษฐีผู้เป็นสหายแต่เมื่อเดินทางมาถึงเมืองโกสัมพีแล้วโดยสภาพร่างกายที่อดอาหารมาหลายวันอีกทั้งความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางไกลทำให้ไม่กล้าไปพบสหายด้วยสภาพอย่างนั้นจึงพักอาศัยในศาลาใกล้ๆโรงทานของโคสกะเศรษฐีนั้นก่อนกะว่าเมื่อร่างกายแข็งแรงดีแล้วจึงจะเข้าไปหาเพื่อนวันรุ่งขึ้นท่านเศรษฐีจึงให้ลูกสาวเข้าไปรับอาหารที่โรงทานของโคสกะเศรษฐีวันแรกหญิงสาวไปขออาหารที่โรงทาน3 ส่วนแต่เมื่อกินเสร็จเศรษฐีภัททวติยะอาหารไม่ย่อยและเสียชีวิตลงวันที่2หญิงสาวไปขออาหารที่โรงทานหญิงสาวขอ2 ส่วนสำหรับ2 คนเมื่อกลับมาแต่เกิดเหตุเดิมแม่ของนางก็เสียชีวิตวันที่3นางจึงไปขออาหารเพียงส่วนเดียวคนตักอาหารชื่อมิตตะสงสัยก็เลยสอบถามนางเมื่อทราบก็เกิดความสงสารจึงรับนางเป็นบุตรบุญธรรมต่อมาโคสกะเศรษฐีได้พบนางสามาหลังจากได้ทราบประวัติความเป็นมาของนางโดยตลอดแล้วก็เกิดความรักความสงสารจึงรับนางไว้เลี้ยงดูดุจลูกสาวแท้ๆของตนและยกนางไว้ในฐานะธิดาคนโตหลังจากนางสามาเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านของโคสกะเศรษฐีซึ่งใกล้กับโรงทานที่ตั้งไว้เมื่อเวลาแจกทานจะมีเสียงดังอื้ออึงจากการยื้อแย่งของผู้คนมาขอรับแจกทานโคสกะเศรษฐีฟังทุกวันจนเคยชินแต่เมื่อนางสามาเข้ามาอยู่ในบ้านของท่านเศรษฐีแล้วเห็นความไม่เรียบร้อยดังกล่าวจึงคิดหาทางแก้ไขให้โดยให้คนทำรั้วมีประตูทางเข้าและประตูทางออกให้ทุกคนเรียงแถวตามลำดับเข้ารับแจกทานทีละคนทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีเสียงดังโวยวายเหมือนแต่ก่อนโคสกะเศรษฐีพอใจในการแก้ปัญหาของนางสามาจึงกล่าวยกย่องชมเชยในความฉลาดของนางหลังจากนั้นนางจึงได้ชื่อว่าสามาวดีเพราะวดีมีอีกความหมายหนึ่งว่าหมายถึงกำแพงหรือรั้วค่ะต่อมาไม่นานนักพระเจ้าอุเทนกษัตริย์แห่งกรุงโกสัมพีซึ่งเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรในเมืองโกสัมพีพบนางสามาวดีก็ถูกตาต้องใจเข้าจึงสู่ขอนางจากโคสกะเศรษฐีมาเป็นอัครมเหสีและมีนางกำนันเป็นบริวาร500 คนและบริวารหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงหลังค่อมชื่อนางขุดชุตราโดยปกตินางขุดชุตราจะได้รับเงินจากพระนางสามาวดีจำนวน8 กหาปณะรับหน้าที่จัดซื้อดอกไม้มาให้นางสามาวดีทุกวันนางได้เก็บยักยอกไว้4 กหาปณะและซื้อดอกไม้กลับมาเพียง4 กหาปณะเท่านั้นจนวันหนึ่งนางได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธองค์ที่เสด็จมาในบ้านของนายสุมาณะผู้ขายดอกไม้ที่นางมาซื้อทุกวันจนบรรลุโสดาบันแล้ววันนั้นเองพอนางขุดชุตรานำดอกไม้มามอบให้พระนางมากกว่าวันอื่นพระนางสามาวดีจึงถามนางว่าวันนี้นำมาให้มากพระราชาของเราทั้งหลายทรงเลื่อมใสมากขึ้นหรือนางขุดชุตราเมื่อบรรลุโสดาบันแล้วไม่สามารถจะกล่าวเท็จได้จึงได้ทูลตอบตามจริงว่าปกติแล้วหม่อมฉันนำเงินที่ได้จากพระนางยักยอกไว้ครึ่งหนึ่งแล้วใช้เงินซื้อดอกไม้เพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นวันนี้หม่อมฉันได้ฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าในบ้านของนายสุมาณะจึงไม่อาจลวงพระนางได้อีกจึงได้ใช้เงินที่พระนางให้มาซื้อเต็มจำนวนเงินพระนางสามาวดีก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไรขอให้นางขุดชุตราเล่าธรรมที่ได้ฟังมาจากพระศาสดาให้พระนาง
พร้อมทั้งหญิงบริวารอีก499คนได้ฟังจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยกันทั้งหมดต่อจากนั้นพระนางสามาวดีพร้อมด้วยบริวารที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัยพากันสนใจในการฟังธรรมปฏิบัติธรรมและสมาทานรักษาศีลอุโบสถเป็นประจำเรื่องของพระนางสามาวดีและนางขุดชุตรายังมีรายละเอียดอีกมากเอาไว้เทพจะเล่าแยกให้ฟังอีกคลิปเพิ่มเติมนะคะแล้วเวลาต่อมาพระเจ้าอุเทนก็ได้พระนางวาสุรทัตตาพระราชธิดาของพระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุเชนีมาอภิเษกเป็นมเหสีองค์ที่2อีกองค์หนึ่งค่ะกลับมาที่เรื่องราวของนางมาคันธิยาต่อเลยนะคะเมื่อนางมาคันธิยามาอยู่ในความดูแลของผู้เป็นอาแล้วจุลมาคันธิยะก็คิดว่านางมาคันธิยางามเพียบพร้อมขนาดนี้ไม่ควรครองคู่กับคนชั้นธรรมดาสามัญจึงนำนางมาคันธิยาไปถวายตัวเป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งกรุงโกสัมพีพระเจ้าอุเทนนั้นพอทรงเห็นนางมาคันธิยาก็เกิดสิเนหาอย่างแรงกล้าจึงประทานการอภิเษกและให้นางกำนัน500เป็นบริวารและตั้งนางมาคันธิยาไว้ในตำแหน่งมเหสีองค์ที่3ค่ะจนมาวันหนึ่งที่พระนางมาคันธิยาสบโอกาสได้แก้แค้นพระพุทธเจ้าก็เริ่มขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมายังเมืองโกสัมพีมีพระอานนท์ตามเสด็จมาด้วยพระนางมาคันธิยาจึงว่าจ้างทาสกรรมกรพวกนักเลงที่มีมิจฉาทิฏฐิไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้ติดตามด่าพระพุทธองค์ไปในทุกคนทุกแห่งทั่วทั้งเมืองด้วยคำด่า10ประการเช่นเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นคนพาลเจ้าเป็นคนบ้าเจ้าเป็นอูฐเจ้าเป็นลาเจ้าเป็นวัวเป็นสัตว์นรกเจ้าสัตว์เดรัจฉานสุคติของเจ้าไม่มีเจ้ามีแต่ทุกขติอย่างเดียวตามด่าไปเรื่อยๆจนพระอานนท์ได้ฟังแล้วสุดที่จะทนทานไหวจึงกราบทูลให้พระพุทธองค์เสด็จไปยังเมืองอื่นพระพุทธองค์จึงตรัสถามว่าอานนท์ถ้าคนที่เมืองนั้นด่าเราอีกเราจะทำอย่างไรพระอานนท์ก็ตอบว่าก็เสด็จไปที่เมืองอื่นอีกต่อไปพระเจ้าข้าทรงตรัสต่อไปว่าถ้าคนที่เมืองนั้นด่าเราอีกเราจะทำอย่างไรพระอานนท์ก็ตอบว่าก็เสด็จไปที่เมืองอื่นต่อไปอีกพระเจ้าข้าพระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ถ้าทำอย่างนั้นเราจะหนีกันไม่สิ้นสุดทางที่ถูกนั้นอธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใดก็ควรให้อธิกรณ์สงบระงับในที่นั้นก่อนแล้วจึงไปธรรมดาอธิกรณ์เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายแล้วย่อมไม่เกิน7 วันก็จะสงบระงับไปเองเมื่อพระนางมาคันธิยาไม่สามารถจะทำให้พระพุทธองค์อับอายจนหนีไปยังเมืองอื่นได้ก็ยิ่งโกรธแค้นมากขึ้นจึงคิดอุบายใส่ความแก่พระนางสามาวดีและบริวารผู้มีศรัทธาในพระพุทธองค์โดยส่งข่าวไปบอกแก่อาของตนขอให้ส่งไก่เป็นที่ยังมีชีวิตมาให้8 ตัวและไก่ตายอีก8 ตัวเมื่อได้ไก่มาตามต้องการแล้วจึงเข้ากราบทูลพระเจ้าอุเทนว่าข้าแต่พระองค์ท่านปุโรหิตส่งไก่มาเป็นบรรณาการแด่พระองค์เพคะพระเจ้าอุเทนจึงตรัสว่าผู้ใดมีความชำนาญในการแกงไก่บ้างพระนางมาคันธิยาจึงทูลว่าพระนางสามาวดีกับหญิงบริวารเพคะพระเจ้าอุเทนจึงรับสั่งให้ส่งไก่ไปให้พระนางสามาวดีเพื่อจัดการแกงมาถวายพระนางมาคันธิยาส่งไก่เป็นไปให้ส่วนพระนางสามาวดีเห็นว่าไก่ยังมีชีวิตอยู่จึงไม่ทำถวายเพราะว่าตนสมาทานศีล8และพระนางบรรลุโสดาบันแล้วย่อมไม่ฆ่าสัตว์จึงส่งไก่กลับคืนไปพระนางมาคันธิยาจึงกราบทูลแนะนำต่อพระเจ้าอุเทนอีกว่าถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงรับสั่งให้ส่งไก่ไปใหม่พร้อมทั้งบอกว่าให้แกงไปถวายแก่พระสมณโคดมพระเจ้าอุเทนทรงกระทำตามที่พระนางแนะนำแต่พระนางมาคันธิยาได้เปลี่ยนเอาไก่ที่ตายแล้วส่งไปให้พระนางสามาวดีพระนางสามาวดีเห็นว่าเป็นไก่ที่ตายแล้วและเป็นการแกงเพื่อนำไปถวายพระพุทธเจ้าจึงช่วยกันรีบจัดการแกงไปถวายด้วยความปิติและศรัทธาพระนางมาคันธิยาเห็นว่าเข้าแผนจึงกราบทูลยุยงว่าการกระทำของพระนางสามาวดีไม่น่าไว้วางใจดูประหนึ่งว่าเอาใจออกห่างพระองค์ปันใจให้พระสมณโคดมเวลาใช้ให้แกงมาถวายพระองค์ก็ไม่ทำแต่พอบอกให้แกงไปถวายพระสมณโคดมกลับทำให้อย่างรีบด่วนพระเจ้าอุเทนได้ฟังคำของพระนางมาคันธิยาแล้ว
ทรงอดกลั้นนิ่งเฉยไว้อยู่จนกระทั่งพระนางมาคันธิยาต้องคิดหาอุบายร้ายด้วยวิธีอื่นต่อไปซึ่งตามปกติแล้วนะคะพระเจ้าอุเทนจะเสด็จไปประทับที่ปราสาทของพระมเหสีทั้งสามคือพระนางสามาวดีพระนางวาสุลทัตตาและพระนางมาคันธิยาตามวาระแห่งละ7 วันพอถึงเวลาที่เสด็จไปประทับที่ปราสาทของพระนางสามาวดีพระนางมาคันธิยาได้วางแผนส่งข่าวไปถึงให้ส่งงูพิษที่ถอนเขี้ยวพิษออกแล้วมาให้นางโดยด่วนเมื่อได้แล้วจึงใส่งูเข้าไปในช่องพินซึ่งพระเจ้าอุเทนทรงเล่นและนำติดพระองค์เป็นประจำแล้วนำช่อดอกไม้ปิดช่องพินไว้ก่อนที่พระเจ้าอุเทนจะเสด็จไปยังปราสาทของพระนางสามาวดีนั้นพระนางมาคันธิยาได้ทำทีเป็นกราบทูลทัดทานว่าขอพระองค์อย่าเสด็จไปเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้หม่อมฉันฝันไม่เป็นมงคลเกรงว่าพระองค์จะได้รับอันตรายพระเจ้าอุเทนไม่เชื่อบอกว่าแค่ฝันจะอะไรมากพระนางมาคันธิยาจึงขอติดตามเสด็จไปด้วยขณะที่พระนางสามาวดีและหญิงบริวารกำลังปฏิบัติพระเจ้าอุเทนอยู่นั้นพระนางมาคันธิยาก็ทำเป็นเดินไปเดินมาใกล้ๆแล้วดึงช่อดอกไม้ที่ปิดช่องพินออกและงูก็เลื้อยออกมาพ่นพิษพระเจ้าอุเทนทอดพระเนตรเห็นงูก็ตกพระทัยกลัวพระนางมาคันธิยารีบยุยงต่อทันทีว่าที่ผ่านมาพระนางสามาวดีเอาใจออกห่างจนมาถึงวันนี้ถึงขั้นคิดปรงพระชนพระเจ้าอุเทนพระเจ้าอุเทนจึงด่าพระนางสามาวดีและตำหนิพระองค์เองที่ไม่เชื่อคำทัดทานของพระนางมาคันธิยาด้วยเพลิงแห่งความโกรธจึงตัดสินพระทัยประหารชีวิตพระนางสามาวดีและหญิงบริวารด้วยพระองค์เองพระเจ้าอุเทนทรงยกคันธนูประจำพระองค์ขึ้นสายแล้วพาดลูกศรอาบยาพิษโป่งคันธนูเล็งเป้าไปที่หัวใจของพระนางสามาวดีซึ่งประทับอยู่ข้างหน้าแห่งหญิงบริวารก่อนที่ลูกศรจะแล่นออกจากคันธนูนั้นพระนางสามาวดีได้ให้โอวาทแก่หญิงบริวารว่าแม่หญิงสหายทั้งหลายที่พึ่งอื่นของเราไม่มีเธอทั้งหลายจงเจริญเมตตาจิตให้สม่ำเสมอส่งไปให้แก่พระราชาแก่พระเทวีมาคันธิยาและแก่ตนเองอย่าถือโทษโกรธต่อใครๆเลยครั้นให้โอวาทจบลงหญิงเหล่านั้นก็ปฏิบัติตามเมื่อพระเจ้าอุเทนยิงธนูปล่อยลูกศรออกไปแทนที่ลูกศรจะพุ่งเข้าสู่พระอุระของพระนางสามาวดีแต่หวนกลับพุ่งเข้าหาพระอุระของพระองค์เองเสียถึงสะดุ้งตกพระทัยพางดำริว่าธรรมดาลูกศรนี้ย่อมแทงทะลุแม้กระทั่งแผ่นหินบัดนี้สิ่งที่เป็นวัตถุที่จะกระทบในอากาศก็ไม่มีเหตุใดลูกศรจึงหวนกลับเข้ามาหาเราลูกศรนี้แม้จะไม่มีชีวิตจิตใจแต่ก็ยังรู้จักคุณของพระนางสามาวดีเราเสียอีกแม้เป็นมนุษย์กลับไม่รู้คุณของพระนางทันใดนั้นพระเจ้าอุเทนจึงทิ้งคันธนูแล้วประนมหัตถ์ประคองอัญชลีกราบที่พระบาทของพระนางสามาวดีอ้อนวอนให้พระนางยกโทษให้และขอถึงพระนางเป็นที่พึ่งตลอดไปพระนางสามาวดีกราบทูลพระเจ้าอุเทนว่าขอให้พระองค์ถึงพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งเถิดพระเจ้าอุเทนจึงเสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ขอถึงพระพุทธองค์เป็นสรณะและถวายทานเป็นเวลา7 วันจากนั้นเสด็จกลับมาตรัสกับพระนางสามาวดีว่าเราจะประทานพรให้เจ้าอยากได้อะไรก็ขอมาเถิดพระนางสามาวดีจึงทูลว่าพระนางไม่ได้ต้องการสิ่งใดนอกจากได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุ500 รูปที่นี่เป็นประจำด้วยเถิดพระเจ้าอุเทนจึงไปทูลอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมเหล่าภิกษุ500 รูปให้มาที่พระราชวังเป็นประจำแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอันธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ควรไปที่ใดที่หนึ่งเป็นประจำแล้วมอบหมายให้พระอานนท์คอยรับนิมนต์และนำพาเหล่าภิกษุ500 รูปไปสู่พระราชวังเพื่อให้พระนางสามาวดีและบริวารฟังธรรมและถวายทานเป็นนิจแม้พระนางมาคันธิยามีความโกรธแค้นต่อพระพุทธองค์ที่เหมือนทรงตรัสหมิ่นนางว่านางมีร่างกายเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะไม่ปรารถนาจะสัมผัสแม้ด้วยเท้าและนางก็ได้ชำระแค้นด้วยการว่าจ้างนักเลงให้ตามด่าพระพุทธองค์ไปหลายครั้งแล้วแต่ในส่วนของพระนางสามาวดีนั้นที่นางโกรธแค้นด้วยก็เพราะสาเหตุหนึ่งที่เป็นพระมเหสีคู่แข่งแต่ที่สำคัญก็คือพระนางมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าด้วยเมื่อ
มื่อแผนการทำลายพระนางสามาวดียังไม่ประสบผลสำเร็จแถมยังทำให้พระเจ้าอุเทนไปศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอีกด้วยยิ่งทำให้พระนางมาคันธิยาเพิ่มความโกรธแค้นยิ่งขึ้นแล้วแผนการอันโหดเหี้ยมของพระนางก็เกิดขึ้นวันหนึ่งขณะที่พระเจ้าอุเทนเสด็จประพาสราชอุทยานพระนางมาคันธิยาสั่งให้อาพาคนรับใช้ให้เอาผ้าชุบน้ำมันแล้วนำไปพันที่เสาทุกต้นในปราสาทของพระนางสามาวดีแล้วให้พูดลวงว่าพระเจ้าอุเทนให้คนมาซ่อมปราสาทให้พระนางและบริวารเข้าไปรวมอยู่ในห้องเดียวกันเมื่อพระนางสามาวดีและบริวารเข้าไปแล้วจึงลั่นกลอนข้างนอกแล้วจุดไฟเผาพวกนางพร้อมทั้งปราสาทขณะเมื่อไฟกำลังลุกลามเข้ามาใกล้ตัวอยู่นั้นพระนางสามาวดีมีสติมั่นคงไม่หวั่นไหวให้โอวาทแก่หญิงบริวารทั้ง500ให้เจริญเมตตาไม่ให้มีจิตพยาบาทต่อทุกคนและให้ทุกคนมีสติไม่ประมาทให้มีจิตตั้งมั่นในเวทนาปริฆาหกรรมฐานอย่างมั่นคงแล้วพระนางสามาวดีและบริวารก็ถูกไฟคลอกจนสิ้นไปทั้งหมดไปบังเกิดในสุคติภูมิค่ะหลังจากพระเจ้าอุเทนเสด็จกลับมาแล้วพบว่าปราสาทของพระนางสามาวดีถูกไฟไหม้จึงให้คนช่วยกันดับไฟแต่ก็ไม่ทันการแล้วล่ะค่ะพระนางสามาวดีและบริวารสิ้นชีวิตโดยไฟคลอกไปแล้วพระเจ้าอุเทนทรงรู้สึกสลดพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่พระนางสามาวดีประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้ทรงมีพระดำริว่าถ้าบังคับถามพระนางมาคันธิยาก็คงจะไม่ยอมรับจึงออกอุบายตรัสกับอมาตย์ทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายเมื่อก่อนนี้เราจะลุกจะนั่งไปในที่ใดๆก็หวาดระแวงสงสัยกลัวภัยอยู่รอบข้างด้วยพระนางสามาวดีคิดประทุษร้ายต่อเราเป็นนิดบัดนี้พระนางตายแล้วเรารู้สึกสบายใจไม่ต้องหวาดระแวงอีกแล้วและการกระทำอันนี้คงเป็นการกระทำของคนที่รักและห่วงใยในตัวเราปรารถนาดีต่อเราเป็นอย่างแน่นอนพระนางมาคันธิยาประทับอยู่ในที่นั้นด้วยเมื่อได้ยินพระดำรัสนั้นแล้วจึงกราบทูลว่าถ้าแต่พระองค์ใครอื่นจะกล้ากระทำการงานนี้หม่อมฉันได้สั่งให้อาหม่อมฉันลงมือกระทำเพคะพระเจ้าอุเทนจึงคิดว่านั่นไงเข้าทางจึงตรัสว่าจะมีใครภักดีกับเราเช่นเจ้าไม่มีอีกแล้วเธอจงเรียกญาติของเธอมารับพระราชทานสิ่งของรางวัลอันมีค่าเถิดนางมาคันธิยาก็ดีใจรับบอกแก่อาและผู้คนที่สมรู้ร่วมคิดด้วยญาติบางคนได้ยินเรื่องราวก็โลภเลยขอเนียนมารับรางวัลด้วยเมื่อคนเหล่านั้นมาถึงพระราชวังพระเจ้าอุเทนจึงรับสั่งให้จับบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดให้ขุดหลุมฝังแค่สะดือใช้ฟางข้าวคลุมปิดข้างบนจุดไฟเผาทั้งเป็นแล้วใช้ไถเหล็กไถซ้ำอีกครั้งหนึ่งส่วนพระนางมาคันธิยาผู้เป็นต้นเหตุพระเจ้าอุเทนรับสั่งให้เฉือนเนื้อของพระนางด้วยมีดอันคมกริบแล้วนำเนื้อของนางไปทอดน้ำมันเดือดแล้วนำมาให้พระนางกินทำอย่างนี้จนกระทั่งพระนางสิ้นพระชนไปบังเกิดในทุกขภูมิอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะค่ะจบชีวิตของนางมาคันธิยาผู้อาฆาตแค้นพระพุทธเจ้าเหล่าภิกษุเมื่อทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพระนางสามาวดีและเกิดความสงสัยจึงทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเหตุใดพระนางสามาวดีและบริวารถึงประสบเคราะห์กรรมเช่นนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเล่าเรื่องราวในอดีตชาติของพระนางสามาวดีให้ฟังว่าในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัตของราชสมบัติในกรุงพาราณสีได้ถวายภัตตาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า8 องค์เป็นประจำพระนางสามาวดีกับหญิงสหาย500 คนก็มาเกิดอยู่ในพระราชนิเวศนั้นด้วยได้มีหน้าที่ช่วยทำกิจบำรุงเลี้ยงพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทั้ง8นั้นแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้ง7 องค์ได้เสด็จกลับไปแต่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งได้ปลีกตัวไปเข้านิโรธสมาบัติในป่าในบริเวณที่มีดงหญ้าสูงรกริมแม่น้ำตามลำพังส่วนพระเจ้าพรหมทัตหลังพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเสด็จกลับไปแล้วก็ได้พาหญิงเหล่านั้นเข้าไปในป่าไปเล่นน้ำกันทั้งวันพอขึ้นจากน้ำก็รู้สึกหนาวเห็นบริเวณที่มีหญ้ารกจึงพากันก่อกองไฟขึ้นมาเพื่อจะผิงไฟพอไฟค่อยๆไหม้กองหญ้าก็อุทานด้วยความตกใจว่านั่นพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ต่างพากันตกใจเพราะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าของพระราชาโดยเกรงว่าจะถูกลงโทษจึงช่วยกันทำลายหลักฐานโดยการช่วยกันหาฟืนมาสุมจนท่วมพระปัจเจกพระพุทธเจ้าแล้วก่อไฟสุมขึ้นอีกกะว่าพระปัจเจกพุทธะก็คงจะถูกเผาไม่เหลือซากจากตอนแรกไม่เจตนาแทนที่จะช่วยกันดับไฟจนมาถึงก่อไฟเพิ่ม
ทำลายหลักฐานเลยนะคะ แล้วพากันกลับพระราชนิเวศส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้าแม้จะนำฟืนตั้งพันเล่มเกวียนมาสุมให้ไหมแต่ก็ไม่อาจทำให้พระปัจเจกพุทธเจ้าเกิดความรู้สึกแม้ว่าอุ่นๆได้ดังนั้นในวันที่7พระปัจเจกพุทธะออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็เสด็จไปตามปกติส่วนหญิงเหล่านั้นเมื่อตายแล้วถูกไหม้ในนรกหลายพันปีพ้นจากนรกแล้วถูกเผาอย่างนี้อีก100 ชาตินี่คือผลกรรมของพระนางสามาวดีกับหญิงบริวาร นั่นเองค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของนางมาคันธิยาสตรีผู้ถูกอาฆาตพระพุทธเจ้าหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนจากเทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ